The Stone Stand 100 ก้อน 2,000 ปี จนถึงยุคไวกิ้งที่ประเทศนอร์เวย์คลิปวิดีโอต่อไปนี้มีภาพและเสียงที่ไม่ค่อยเหมาะสมเด็กๆที่อยากจะดูต้องมีผู้ใหญ่ที่ชอบกินข้าวในระหว่างรับชมคอยแนะนำนะจ๊ะ I make you see ผมทำคุณดูสวัสดีครับผมนนท์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับกับช่องของเรา EP นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปย้อนรอยประวัติศาสตร์ไปดูสื่อสารและหลุมศพศิลาจารึกเก่าแก่ถึง 1,500 ปี และผมจะพาท่านผู้ชมไปดูภาพวาดฝาผนังที่หลงเหลือมาให้ชาวรุ่นหลังเราได้ดูอายุเก่าแก่ไม่แพ้กับหลุมศพเลยครับและท้ายคลิปผมจะพาท่านผู้ชมไปแคมป์กลางป่ากินอาหารอร่อยไปดูกันว่าค่ำคืนนี้มันจะเป็นยังไงเจอกับผมคืนนี้ครับผม I make you see ผมทำคุณดูกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็เดินเข้าป่าอีกแล้วแต่วันนี้เราจะไม่เข้าป่าไปแคมป์ในที่แรกนะวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูWelcome in E Nature นะสวยเราจะหรือผมจะพาท่านผู้ชมไปดูศิลาจารึกและภาพวาดฝาผนังหรือภาพวาดก้อนหินนี่ว่าอายุเก่าแก่ย้อนกลับไปสัก 1,500 ปีเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าผมก็ยังไม่เคยมาดูเราก็ไปดูพร้อมกันเลยมันเป็นหลุมศพนะเหมือนเขาบอกมันเป็นหลุมศพแล้วก็เป็นหมู่บ้านถึงแล้วไม่ไกลท่านผู้ชมเหมือนที่นี่เขาจะเป็นอนุสรณ์ท่านผู้ชมดูนี่ครับสิ่งที่ผมเห็นหินเป็นร้อยๆก้อนเลยที่ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนว่าจะตั้งเป็นวงกลมด้วยนะตั้งเป็นวงกลมหินแต่ละก้อนก็เท่าเอวผมอะสูงเท่าเอวผมนะดูจากก้อนนี้ก็ประมาณเท่าเอวผมยาวไปยันนู่นเลยท่านผู้ชมขึ้นไปยันนู่นเดี๋ยวเราจะดูทีละจุดนะเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางแล้วก็จะวงเป็นวงกลมอย่างนี้ตั้งเป็นวงกลมก็ที่นี่เหมือนกับว่าเขาสร้างมาย้อนกลับไปเมื่อ 1,500 ปีก่อนและหินพวกนี้มันถูกตั้งมานานขนาดนั้นนะแต่ไม่ใช่ว่ามันตั้งมาตลอดคือเขาค้นพบเฉยๆเขาขุดค้นพบว่ามีหินตั้งเรียงเป็นวงกลมและหินจำนวนมากที่มันตั้งแปลกๆอ่ะมันดูรู้เลยว่ามันถูกตั้งมาไม่ได้จากธรรมชาติมันถูกตั้งด้วยฝีมือมนุษย์อะไรประมาณเนี้ยที่เขาค้นพบนะแล้วเขาก็ศึกษาย้อนกลับไปว่า
ที่ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยมันย้อนกลับไปเมื่อ 1,500 ปีก่อนยุคช่วงกลางและปลายสำริดช่วงยุคเหล็กนะเห็นเขาก็บอกว่าที่ตรงนี้มันเป็นหลุมศพด้วยแล้วก็เป็นสื่อสารและก็เป็นศิลาจารึกประมาณนั้นนะท่านผู้ชมสไตลิงเฟลเป็นหนึ่งในอนุสรณ์สถานทางวัฒนธรรมที่สวยงามและน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของนอร์เวย์พื้นที่นี้เป็นส่วนหนึ่งของทุ่งห้านขนาดใหญ่ซึ่งประกอบด้วยสุสาน3 แห่งที่ต่อเนื่องกันเกือบทั้งหมดมีอายุตั้งแต่ปลายยุคสำริดถึงปลายยุคเหล็กประมาณ 1,000 ปีก่อนคริสตกาลถึงประมาณ 900 ปีหลังคริสตกาลสุสานขนาดใหญ่ที่มีอนุสรณ์สถานหลุมฝังศพที่มองเห็นได้มากกว่า 100 แห่งรวมถึงเนินดินกองหินและวงหินกลม 11 วงแหวนหินที่ตั้งอยู่ใกล้กันหลุมฝังศพที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุย้อนไปถึงยุคสำริดแต่สถานที่นี้ถูกใช้งานมานานกว่า 2,000 ปีจนถึงยุคไวกิ้งส่วนสิ่งก่อสร้างทรงกลมที่ทำจากหินนั้นมีอายุเก่าแก่ถึงประมาณ 500 ปีก่อนคริสตกาลวงแหวนหินเหล่านี้เป็นเครื่องหมายแสดงสถานที่ฝังศพโดยส่วนใหญ่จะเป็นการเผาศพซึ่งซากศพกระดูกที่ถูกเผาและถ่านจะถูกวางไว้ใต้หินก้อนใหญ่ตรงกลางโดยมีวงแหวนสร้างล้อมรอบอยู่สิ่งที่ค้นพบการขุดค้นทางโบราณคดีในช่วงทศวรรษ 1950 ได้ค้นพบสิ่งของล้ำค่ามากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากยุคโรมันซึ่งรวมถึงอาวุธหม้อสำริดถ้วยแก้วและวัตถุที่นำเข้าอื่นๆซึ่งบ่งชี้ถึงสังคมที่เจริญรุ่งเรืองและอื่นๆอีกมากมายท่านผู้ชมครับจุดที่ผมยืนอยู่นี่คือเขากำลังจะบอกว่า ที่ตรงนี้ถูกค้นพบและขุดเจอสำริดก็คือไอ้หอกปลายหอกที่เป็นเหล็กอลูมิเนียมหรือเหล็กเนี่ยนะท่านผู้ชมแล้วก็พวกหม้อดินหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เอาไว้ทำเกี่ยวกับเกษตรหรือทำอาหารในครัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดแต่แน่นอนว่าเขาขุดค้นพบว่าที่นี่คือสื่อสารและมีพวกสำริดเก่าแก่มากแต่ก็เห็นเขาบอกว่า 1,500 ปีนะที่เขาบอกอายุเก่าแก่ถึงขนาดนั้นเลยหรือว่าไอ้หอกนี้อาจจะไม่ได้เก่าขนาดนั้นแต่จุดนี้ถูกสร้างมาตั้งแต่นู่นแหละ1,500 ปีนะก็ถือว่าเก่าแก่พอสมควรเพราะคนนอร์เวย์หรือคนประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาเผ่าพันธุ์ที่ค่อนข้างเก่าแก่ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วนะท่านผู้ชมแล้วเขาก็มีวัฒนาการค่อนข้างก้าวกระโดดเหมือนกันจากที่ผมรู้นะขอโทษทีเรื่องลมด้วยท่านผู้ชมวันนี้ลมแรงโอ้มันเข้าไปได้อีกนะท่านผู้ชมมันไปได้ไกลอีกนะแต่วันนี้เราไม่มีเวลานะเพราะเราจะต้องเข้าป่าไปแคมป์ด้วยก็ค่อนข้างน่าทึ่งนะท่านผู้ชมน่าทึ่งจริงๆน่าทึ่งเลยแหละเพราะว่ากว่าจะมีคนมาเจอแล้วก็กว่าจะเจอสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้หรือว่าอนุสรณ์อย่างเงี้ยมันยากนะกว่าจะหลงเหลือมาให้เราได้ดูนู่นนะตั้งเรียงกันระยิบระยับเห็นเขาบอกว่าหินที่ตั้งอยู่ที่นี่มีประมาณ120 กว่าอันนะมั้งถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ100 กว่ามี1 2 3 4 5 6 วงกลมใหญ่ๆนะแล้วก็แต่ละวงกลมมีกี่ก้อนหินนะ1 2 3 4 5 6 8 9 10 11ไม่เท่ากันก็ปะปลายกันไปให้เป็นวงกลมนะมีหินเล็กหินใหญ่ที่ประกอบพิธีอะไรประมาณนี้แหละ
เอาไว้ให้หมู่บ้านเพราะว่าแถวเนี้ยมีหมู่บ้านแบบหมู่บ้านเก่าดึกดำบรรพ์ที่เขาไปขุดค้นพบอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันจะมีหมู่บ้านรอบๆสมัยก่อนนะย้อนกลับไปสัก1,000 ปีก่อนอะไรเงี้ยมันจะเป็นหมู่บ้านรอบๆแล้วตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมแล้วก็เป็นจุดที่เขาเอาคนมาฝังหรือมาทำพิธีอะไรอย่างนี้ด้วยตรงเนี้ยมันคือสื่อสารและเห็นเขาบอกว่าย้อนกลับไปสมัยไวกิ้งตรงนี้ก็มีการขุดค้นพบเหมือนกันว่าชาวไวกิ้งก็ถูกฝังไว้อยู่ที่นี่ก้อนหินนี้มันมีประมาณ100 กว่าก้อนท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจประมาณ120หรือเปล่าแต่ไม่ใช่ว่า120 ศพนะมันมากกว่านั้นมันมากกว่านั้นเลยแต่เขาแค่เอาก้อนหินมาทำให้รู้ว่านี่คือจุดสำคัญอะไรประมาณนี้แต่ก็ดูหินก็รู้แล้วครับว่าถูกตั้งมานานนะอาจจะล้มมั่งแต่เขาก็มาตั้งให้มันมาดูเหมือนว่าถูกตั้งมานะเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอันนี้ก็เป็นที่ที่น่าทึ่งเหมือนกันว่าไม่น่าเชื่อว่ามันหลงเหลือและติดยาวนานมาถึงทุกวันนี้มาถึงวันนี้เลยก็ได้แต่ผมไม่รู้อาจจะบูรณะสักนิดนึงทำให้มันสีมันยังเกาะอยู่ได้นะอย่างน้อยเราก็ไปค้นพบมันว่ามีคนวาดตั้งแต่หลายร้อยหรือแทบจะ1,000 ปีก่อนเลยนะไปกับผมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูศิลปะผนังหรือศิลปะที่วาดลงกำแพงและติดยาวนานมาถึงทุกวันนี้ก็หลักๆแถวนี้จะเป็นทุ่งนาส่วนเยอะนะท่านผู้ชมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมว่าประเทศนอร์เวย์นี่เขามีวัฒนธรรมที่ค่อนข้างเก่าแก่และเหมือนเขาจะอนุรักษ์ทุกอย่างและทำทุกอย่างให้ชาวรุ่นหลังได้ดูนี่โอ้โหโซนแบร์นะที่เรามาตรงนี้แล้วก็ถือว่าใหญ่ด้วยไม่รู้ว่าจะเดินหมดหรือเปล่าเนี่ยดูท่านผู้ชมบอกผมจะปิวเนี่ยเหมือนกับเขาว่าเขาเจอสำริดที่เป็นเกี่ยวกับหม้อหรือเอาไว้ทำใส่กับข้าวหรืออะไรหรือเปล่าดูเด็กความใหญ่ที่เราสามารถเดินได้มันมีไปทั่วนะท่านผู้ชมเพราะว่าสมัยก่อนการที่เขาจะแบ่งเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆมันไม่ค่อยนั่นเขาจะแบ่งเป็นหย่อมๆหมู่บ้านอะไรอย่างนี้นะแล้วมันก็อยู่ทั่วของประเทศนอร์เวย์เลยนะสมัยก่อนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันโอ้ท่านผู้ชมผมมีข่าวร้ายว่ะขอโทษเรื่องเสียงลมด้วยผมมีข่าวร้ายเขาปิดไว้ว่ะเขาเอาผ้าใบปิดไว้เหมือนจะรักษาช่วงหน้าหนาวเพราะอันนี้ตอนนี้กำลังจะเข้าหน้าวินเตอร์หิมะกำลังจะตกฝนตกอะไรอย่างนี้เขาก็เลยรักษาไว้โอ้โหเสียใจด้วยครับท่านผู้ชมดูดิเขาปิดไว้โอ้โหแย่เลยนี่เขาเจอทองแดงเจอทองแดงที่ตรงนี้นะเจอพวกเหล็กพวกทองแดงน่าจะเป็นเครื่องแต่งกายสมัยก่อนนะผมว่าเครื่องประดับเขาปิดไว้อย่างที่ผมบอกแล้วว่าตอนนี้กำลังจะเข้าหน้าวินเตอร์เขาน่าจะกลัวว่ามันจะชำรุดหรือสีมันจะล่อนหรือจะไม่เหมือนเดิมเขาก็เลยคุมไว้ผมคิดว่าหน้าร้อนเขาน่าจะเปิดนะไม่น่าจะเปิดหน้าหนาวโอ้โหขอโทษด้วยผมเองก็ไม่รู้ถ้ารู้คงไม่พาท่านผู้ชมมาดูหรอกเนี่ยน่าจะปิดหมดแหละท่านผู้ชมมันมีเข้าไปได้อีกแต่ผมเดานะว่าปิดแน่ๆโอ้โหเซ็งเลยก็อย่างว่าแล้วครับไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงปิดเพราะเวลาหิมะมาแล้วมันก็จะมีพวกเกลือพวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นละอองแล้วมันก็จะทำให้ภาพที่เขาถูกวาดมาเมื่อหลายพันปีก่อนมันจะสูญเสียหรือบุบสลายนะ
เพราะว่ามันเป็นที่เปิดโล่งพอเป็นที่เปิดโล่งปุ๊บโอกาสที่มันจะชำรุดหรือสลายหายไปมันง่ายนะเขาก็เลยเอามาคุมไว้เป็นผ้าใบน่าจะเนี่ยนะคงจะประมาณนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าไหนๆได้มาแล้วเดี๋ยวผมจะหยุดนั่งดูธรรมชาติตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ลองท้องด้วยเพราะว่าตั้งแต่เช้าผมไม่ได้กินอะไรเลยกินอาหารว่างสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปแคมป์เข้าป่าของเรานะโอเคครับเรามากินอาหารว่างกันดีกว่าตอนนี้ผมมีมันคือจะเรียกข้าวพองก็ได้นะมันเป็นเด็กวัยรุ่นที่นี่ที่เขาไปยิมไปออกกำลังกายหรือว่าไปเดินป่าเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เขาขาดกันไม่ได้เลยมันจะหน้าตาแบบนี้นะเป็นข้าวเม็ดๆที่เอาไปทอดหรือเอาไปอบแล้วมันก็พองขึ้นมาอะไรเงี้ยคือมันน้ำหนักเบาแล้วก็อยู่ท้องได้นานนะข้าวพองอ่ะท่านผู้ชมมันมีหลายรสชาตินะมีพวกชีสมีครีดมีพอปริก้าอะไรเงี้ยรสหลายๆรสแต่ผมเป็นสายรสธรรมชาติดีกว่าคือข้าวพองล้วนไม่มีรสอื่นเลยไม่มีเกลือด้วยแต่ผมมีอันนี้ King Oscar ครับมันคือยี่ห้อของที่ผมกินค่อนข้างประจำมันคือปลาหมักจะบ้านเราก็คล้ายๆเหมือนปลาล้าบ้านเราแต่ที่นี่เขาจะหมักเกลือหมักอะไรซะส่วนเยอะเขาไม่ได้ไปหมักเหมือนบ้านเราอะนะแต่ก็คล้ายๆบ้านเราแหละเป็นปลาล้าเดี๋ยวดูนะข้างในมันจะกลิ่นเปรี้ยวๆข้างในจะกลิ่นเปรี้ยวๆหน่อยดูนี่ท่านผู้ชมหน้าตาเป็นแบบนี้คือกลิ่นมันไม่ได้แรงเหมือนบ้านเรานะไม่ได้เหมือนปลาร้าบ้านเรากลิ่นไม่ได้แรงกลิ่นมันจะเปรี้ยวๆเฉยหลักๆที่นี่เขาก็จะกินกับพวกขนมปังอะไรประมาณเนี้ยไอปลาเนี้ยเท็กเจอร์คล้ายๆปลาร้าบ้านเราเลยหมายถึงปลานะมันจะนิ่มๆเหมือนกันเลยที่โนเวย์ประชากรที่ทำเกี่ยวกับไร่กับสวนอย่างเงี้ยค่อนข้างรวยนะท่านผู้ชมรวยครับเหมือนรัฐบาลเขาส่งเสริมด้วยอาจจะจ่ายภาษีน้อยลงโอเคครับท่านผู้ชมก็กินปลาล้าของประเทศโนเวย์ไปเกือบครึ่งเค็มมากแต่กลิ่นไม่แรงเหมือนปลาร้าบ้านเราอย่างที่ผมว่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าป่ากันเดี๋ยวต้องขับรถไปอีกแป๊บหนึ่งเราจะเดินเข้าป่าแล้วก็ไปหาที่แคมป์ของเราดูธรรมชาติฟังเสียงธรรมชาติแล้วก็สมองผมหรือผมจะพยายามบอกสมองผมให้ย้อนกลับไปเมื่อ 1,500 ปีก่อนดีกว่าว่าเขาอยู่กันยังไงให้เหมือนไอ้ศิลาจารึกที่เราไปดูไอ้ก้อนหินสโตนสแตนนะว่าเขาอยู่กันยังไงดีกว่าเราไปย้อนรอยประวัติศาสตร์ดีกว่าแต่ผมคงไม่สร้างบ้านเป็นไม้อะไรงั้นนะมันน่าจะใช้เวลาเป็นเดือนเพราะว่า EP นี้ก็ฝนจะตกคืนนี้ผมก็คงน่าจะต้องใช้ผ้าใบโอเคครับเราเข้าป่ากันดีกว่าไป
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ในป่าแล้วกำลังจะเดินเข้าไปให้มันลึกมากกว่านี้นะ ผมมาเจอกิ่งไม้ที่ค่อนข้างแห้งเพราะว่าเมื่อวานนี้พายุเข้าแล้วก็ลมแรงฝนตกทั้งวันเลยเมื่อคืนนี้และคืนนี้ก็จะตกด้วยผมคิดว่าผมจะเก็บกิ่งไม้นี้ไว้ที่แห้งๆนะเอาไว้ก่อไฟนะสวยครับค่อนข้างลมลื่นและลมค่อนข้างแรงวันนี้ผมก็เลยคิดว่าต้นไม้เยอะๆเนี่ยมันจะป้องกันลมให้ผมได้ในคืนนี้โอเคครับไปกันต่อดีกว่าท่านผู้ชมครับผมว่าผมเจอจุดที่เราจะแคมป์แล้วนะก็ค่อนข้างโล่งไม่มีกิ่งไม้ไม่มีต้นไม้ที่จะล้มข้างๆนะแล้วก็พื้นที่ก็ไม่ได้แฉะจนเกินไปข้างล่างเป็นหินรอบๆมีต้นไม้ล้มเพียบเลยก็อาจจะเป็นฟืนของเราได้ในคืนนี้มันจะชื้นหรือเปล่านะปัญหาโอเคครับเราเร่งมือผมมีฟืนเอาไว้ติดไฟแล้วกิ่งไม้ดิไม่ได้ฟืนโอเคเดี๋ยวเราจะทำแคมป์ก่อนอันดับแรกเราจะกางผ้าใบก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่าคืนนี้ฝนจะตกอย่างน้อยเราจะต้องมีผ้าใบก่อนท่านผู้ชมผมจะเอาถุงมืออันนี้ใส่เข้าไปในไม้นี้นะมันจะมีเหตุผลของมันอยู่นะโอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เต็นท์ของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นสไตล์สามเหลี่ยมครับผมมีไม้ค้ำตรงกลางง่ายๆกันฝนเพราะว่าคืนนี้ฝนจะตกผมก็เลยทำเต็นท์ทรงนี้นะข้างในก็จะประมาณนี้นี่ผมคิดว่าผมจะนอนตรงผ้าใบนั้นเสร็จแล้วครับเต็นท์ของผมแต่ว่าอันนี้มันแปลกๆหน่อยท่านผู้ชมอย่าว่าผมนะเพราะว่าต้นไม้มันไปตรงนั้นต้นไม้ที่ยึดกันเนี้ยมันอยู่ตรงนั้นมันไม่มีตรงนี้นะมันก็เลยเบี้ยวๆหน่อยก็อันนี้คือสิ่งที่ผมมีตอนนี้ส่วนสิ่งสำคัญถัดไปก็คือไม้ที่จะเป็นฟืนครับผมและวันนี้ผมจะทำกำแพงไฟ
กำแพงไฟของผมที่ผมพูดถึงนี้ก็คือว่าเราจะทำมาเป็นกำแพงขึ้นมาจากไม้นะเราจะหั่นเป็นไม้ท่อนขนาดยาวมาวางไว้2ฝั่งแล้วก่อไฟตรงกลางแล้วเวลาไฟมันร้อนปุ๊บมันจะกระทบกำแพงไม้ของเราแล้วก็เข้าไปสู่ในเต็นท์ของเราเราจะไม่ทำใกล้เต็นท์มากจนเกินไปเราจะออกจากห่างออกจากเต็นท์สักหน่อยหนึ่งแต่สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือพระอาทิตย์กำลังจะลงเราจะต้องหาไม้จำนวนเยอะเพื่อที่จะมาเป็นฟืนด้วยมาเป็นกำแพงด้วยผมเห็นไม้หลายต้นแล้วที่ล้มรอผมแล้วนั่นต้นหนึ่งนั่นต้นหนึ่งนั่นต้นหนึ่งมีหลายต้นครับที่ล้มรอผมอยู่ก็เท่ากับว่าผมจะหาไม้ได้จำนวนมากในคืนนี้มาครับผมเราเริ่มกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมครับผมได้เอาฟืนมาจากบ้าน1ท่อนแห้งๆเลยเพราะผมกลัวว่าผมจะก่อไฟไม่ติดแล้วดูสังเกตดูครับป่ามันชื้นไม่ชื้นอ่ะดูดิฝนเพิ่งตกมาเมื่อวานเนี่ยยังไงผมก็ก่อไม่ติดหรอกผมก็เลยคิดว่าจะต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงเอาฟืนมาจากบ้านครับตอนนี้เรามีไฟเรามีเต็นท์ที่หลบฝนได้ในคืนนี้ผมคิดว่าผมจะทำเก้าอี้สัก1 อันไปดูในอินเทอร์เน็ตมาน่าสนใจทำง่ายๆไม่ยากเดี๋ยวเรามาลองดูว่าผมจะทำสำเร็จไหมกับเก้าอี้ตัวนี้เพราะว่า
กองไฟของผมมันค่อนข้างห่างจากเต็นท์ผมคิดว่าผมจะต้องมีเก้าอี้สักอันหนึ่งตูดจะได้ไม่เปียกนะเริ่มแรกเราจะมัด2 หัวนี้เข้าหากันนะท่านผู้ชมแล้วเราก็จะเอานี้มากั้นระหว่างกลางแล้วก็มัดมันให้แน่นนะเราก็ทำเหมือนกันฝั่งนี้ด้วยนะท่านผู้ชมเยี่ยมท่านผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ได้เก้าอี้ง่ายๆไม่ยากไม้4 ท่อนแล้วก็มัดรวมกันให้เป็น3 เหลี่ยมแล้วก็มีไม้เล็กๆอยู่ข้างเป็นรองตูดนะแล้วก็กองไฟแล้วก็กำแพงไฟของผมตอนนี้ค่อนข้างอบอุ่นครับเพราะว่าไฟที่มันไปโดนกำแพงเนี่ยมันกลับมาหาผมก็ถือว่าโอเคแต่คืนนี้ฝนตกถ้ากับว่ากำแพงไฟเราจะได้ใช้แค่ชั่วคราวนะเดี๋ยวผมจะฟืนมันค่อนข้างเปียกและเปียกมากด้วยท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปทำที่นอนก่อนดีกว่าอันดับแรกเลยในป่าเนี้ยเพราะป่าต้นไม้ต้นใหญ่มันมืดมากผมคิดว่าผมจะเตรียมที่นอนก่อนจะหาอะไรกินนะที่นอนเรียบร้อยครับผมโอ้หลังผมโอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณกี่โมงไม่ได้ดูนาฬิกาเลยท่านผู้ชมตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นเองไม่รู้เห็นไหม5 โมงนี่5 โมงแล้วเนี่ยพระจันทร์ขึ้นแล้วอะ5 โมงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูรอบๆก่อนที่เราจะไปทำอาหารกินกันนะโอ้ย5 โมงท่านผู้ชมดูรอบๆไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นไหมแป๊บนึงนะดูท่านผู้ชมดูรอบๆมืดหมดแล้วเนี่ยมีผมคนเดียวในป่าเลยมันจะมีใครล่ะใช่ไหมล่ะดูดิมืดไปหมดนู่นพระจันทร์อยู่ตรงนู้นนะท่านผู้ชมรอบๆนี่ก็เต็นท์ของเราก็คืนนี้ฝนตกแน่ๆดูจากพยากรณ์อากาศที่เขาบอกนะตกแน่ๆกองไฟของผมก็เริ่มลุกขึ้นดีแล้วก็ฝั่งนู้นก็ไม่มีอะไรหรอกฝั่งนู้นโชคดีหน่อยที่ว่ามีต้นไม้ล้มอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่ต้นไม้ล้มอยู่ตรงนี้แล้วพอดีมันค่อนข้างแห้งนะผมก็เลยตัดมาเป็นฟืนของเราได้ง่ายๆเลยอยู่ข้างๆแต่ตอนนี้ผมไม่มีแรงแล้วสงสัยจะต้องกินก่อนจะไปตัดฟืนนะก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะมาหาอะไรกินกันแล้วเมนูของผมในวันนี้ก็มีเป็นย่างๆเหมือนเดิมแล้วครับหิวโคตรเลยไปครับผม
ทำกับข้าวกินกันดีกว่า เจ้าป่าเจ้าเขา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอปกปักรักษาลูกช้างด้วย ลูกช้างมาขอค้าง1 คืน ถ้าลูกช้างได้ทำอะไรทำให้ท่านทำอะไรไม่ดี ลูกช้างขอกราบขอโทษ ลูกช้างไม่ได้ทันตั้งใจ ลูกช้างแค่มาขออาศัย1 คืนยังไงก็ปกปักรักษาลูกช้างด้วย ขอให้ผ่านพ้นวันนี้แล้วก็วันข้างหน้าต่อไปด้วยนะครับ สาธุท่านผู้ชมครับเมนูของผมวันนี้ก็มียูนบลูส์ก็เป็นเครื่องดื่มน้ำอัดลมถั่วดำนะท่านผู้ชมมันเป็นถั่วดำที่เขาทำสุกมาแล้วเราแค่อุ่นแล้วก็กินได้เลยวันนี้ผมจะกินกับไก่ย่างของผมน้ำจิ้มแจ่วและของหวานของเราในคืนนี้นี่เริ่มแรกเราต้องหมักไก่แล้วก็ย่างก่อนนะเพราะมันใช้เวลาหมักเหมือนเดิมครับ Mix Green เราจะหุงข้าวของเราก่อนนะท่านผู้ชมเราใส่เกลือลงไปในน้ำสักนิดนึงให้น้ำมันพอมีรสชาติตอนหุงข้าวจะได้ออกเค็มๆหน่อยนะใส่ไปเลย Mix Green Mix นะท่านผู้ชมไก่ค่อนข้างเยอะเราใส่เยอะหน่อยตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วเมื่อ EP ที่แล้วผมบอกท่านผู้ชมว่าหิมะจะตกใช่ไหมใช่มันตกไปแล้วหิมะตกไปแล้วฝนตกตอนนี้มันก็ละลายหายไปใช่ไหมตอนนี้เหมือนกับว่าประเทศนอร์เวย์เนี่ยมี4 ฤดูภายในอาทิตย์เดียวนะฝนตกแดดออกหิมะตกแล้วก็หน้าหนาวก็คือเดี๋ยวบวกเดี๋ยวติดลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวติดลบฝนตกโอ้โหอาทิตย์หนึ่งนี่4 ฤดูเลยท่านผู้ชมวันนี้ก็ตอนนี้บวกอยู่ประมาณสัก2 องศาก็ถือว่ายังหนาวอยู่บวก2 องศาประมาณก็คือวันนี้ก็หนาวสุดๆเลยนะประมาณ1 องศาหรือ0 องศานะท่านผู้ชมก็จะไม่หนาวไปกว่านี้แหละแต่ฝนตกเวลาฝนตกอากาศมันจะบวกนะโอเคผมได้แล้วครับท่านผู้ชมไก่หมักของเราเดี๋ยวเราจะต้องทำที่ย่างเพราะว่าลูกสาวผมรีเควสต์มาว่าอยากเห็นผมทำแบบเป็นคานเอาไว้ย่างเดี๋ยวผมจะลองทำให้ลูกสาวดูผมเตรียมมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะปักตัวไว้ตรงนี้เอาไว้ย่างโอเคเพราะไฟมันแรงไปนะท่านผู้ชมเพราะมันหนีบข้อพอดีนะท่านผู้ชมดูดิมันหนีบตรงข้อพอดีเลย4 5โอ้ยดูท่านผู้ชม6 7 8แล้วก็9 10 11 อันท่านผู้ชม11 ขาโอ้โหดูจะล่วงนะไก่ของผมดูเดี๋ยวเราจะไปย่างกันนะโอเคน่าจะเวิร์กอยู่นะไฟมันแรงไปว่ะในระหว่างรอไก่สุกผมว่าจะมาหั่นฟืนเพิ่มสักหน่อย
ถึงเวลาถั่วของเราแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้เราทำแค่ให้มันพอร้อนนะท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมในที่สุดอาหารของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเริ่มทีละอย่างนะเราเอาข้าวก่อนเริ่มแรกเราเอาข้าวก่อนข้าวเราสุกตั้งนานแล้วล่ะโอเคดูถั่วมันเป็นถั่วดำนะเผ็ดนิดนึงกินกับข้าวอร่อยมาดูซิกเนเจอร์ของเราดีกว่าท่านผู้ชมดูโอ้โหไหม้โอ้โหคือมันต้องไหม้นิดนึงอะท่านผู้ชมไม่งั้นไม่สุกผมลองดูแล้วไม่งั้นไม่สุกเดี๋ยวเราเอาออกทีละอันนะอันนี้ก็สุกนี่ล่ะอันนี้ก็สุกโอเคเดี๋ยวเอาทีละอันนะเอาสัก4 อันก่อนที่เหลือไปอุ่นนะอร่อยกินไม่ทันเย็นเลยโอ้โหโคตรอร่อยโอ้โคตรชื่นใจเลยท่านผู้ชมขออภัยที่มุมมามหิวมากข้าวสวยกับถั่วไม่ว่าถั่วอะไรอิ่มนานอยู่นานยิ่งเป็นมันฝรั่งนะโอ้โหอยู่โคตรนานอิ่มยาวๆเลยผมมีน้ำจิ้มแจ่วอะลืมเลยใส่สักหน่อยอุ้ยโอ้โหเยอะยูนบรูซนี่มันคือน้ำดื่มช่วงวันคริสต์มาสอะท่านผู้ชมมันเป็นเหมือนกึ่งสตรอเบอรี่ซ่าหวานเด็กๆชอบแล้วเขาขายช่วงคริสต์มาสเพราะตอนนี้มันวันนี้เป็นวันที่1พอดีวันที่ผมมาแคมป์นะวันที่1ของDecemberพอดีเขาก็กำลังเริ่มขายของที่พวกของขวัญอะไรที่เป็นคริสต์มาสเนี่ยเขาเริ่มมาขายหมดแล้วหนึ่งในนั้นก็น้ำดื่มนี่แหละครับอร่อยดีครับยูนบรูซตอนนี้กำแพงไฟอ่ะที่ผมทำด้วยไม้อ่ะฟืนอ่ะเอามาขั้นความร้อนมันกระทบหาผมถือว่าอุ่นเลยครับโอ้วันนี้โคตรดีอ่ะแต่คืนนี้ฝนตกนะช่วงประมาณเที่ยงคืนหรือยังไงเนี่ยผมดูโกโมตุถั่วนี่มันจะเผ็ดๆนิดนึงท่านผู้ชมแล้วก็อย่างกับถั่วดำทั่วไปเลยแต่ว่าเหมือนจะเผ็ดสักนิดนึงแล้วเขาปรุงมาแล้วมันอร่อยมาแล้วอร่อยในกล่องแล้วกางเกงผมเปียกผมคุกเข่าแล้วพื้นมันแฉะใช่ไหมหัวเข่าผมว่าเปียกตอนนี้แห้งไปแล้วสุกพอดีเลยท่านผู้ชมขออภัยผมยังเหลือไก่อีก3 อันนึงนะคิดว่าผมจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้ากินกับอาหารเช้าพวกนี้จะเก็บไว้
โอ้อิ่มสุดยอดท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเรียบเรียงกันสักหน่อยว่าวันนี้เราไปทำอะไรกันมั่งวันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมไปดูศิลาจารึกหรือสื่อสารก็คือหินก้อนนั้นไอ้หินเป็นสิบก้อน100 กว่าก้อนเลยอะมันคือสื่อสารที่เขาเอาไว้ ทำพิธี เอาไว้ฝังคนที่เสียชีวิตไม่ว่าจะตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วก็เขาก็ยังใช้ตรงนั้นอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้หมายถึงแบบพอผ่านไปสัก100 ปี200 ปีปุ๊บมันดินมันก็เพิ่มขึ้นเขาก็เอาไปฝังเพิ่มผมคิดว่าไม่น่าจะ200หรือ100 ศพมันน่าจะมากกว่านั้นก็เป็นให้เป็นวัฒนธรรมแล้วก็เหมือนเขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราระลึกหรืออะไรประมาณนี้แหละจนมาถึงเราให้เราได้ไปดูไปชมไปอะไรเงี้ยตอนนี้ที่ตรงนั้นกลายเป็นมรดกของประเทศไปแล้วมันก็มีอย่างที่ผมเล่าให้ฟังมีทั่วเลยแล้วก็น่าเสียดายนิดนึงที่ผมไม่สามารถพาท่านผู้ชมไปดูหรือกำแพงที่เขาเป็นหินก้อนใหญ่ๆแล้วเขาวาดรูปทิ้งไว้ทั่วโนร์เวย์เนี่ยมีแบบเนี้ยเยอะมากเป็นหมู่บ้านเป็นหินไอ้ที่ตั้งไว้แบบไม่ใช่ธรรมชาติที่สร้างขึ้นมานะมนุษย์สร้างเลยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูขอให้มีโอกาสได้ไปเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่ผมบอกช่วงนี้มันมืดเร็วมาก3 โมงนี่พระอาทิตย์ตกแล้ว3 โมงเย็นนะพระอาทิตย์ตกเลยแล้วก็ถ้ามีบ้านคนต้องอย่างน้อย200 เมตรขึ้นไปถึงจะแคมป์ได้ระหว่างบ้านคนกับแคมป์ที่เราจะแคมป์นะแล้วก็ห้ามเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลด้วยนะผมลืมไปว่าผมมีไอ้นี่อยู่นี่ว่าของหวานหลังจากกินของคาวไปแล้วไก่นี่อึบเต็มปากเลยแล้วผมว่าต้องตบด้วยของหวานนะนี่คือโคยส์ความหมายผมจะกินหมดป่ะแยมสตรอเบอรี่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะต้มน้ำแล้วก็เอาน้ำร้อนเนี่ยใส่ไว้ในขวดแล้วเอาไว้ในถุงนอนผมจะนอนกอดน้ำอุ่นคืนนี้นะเพราะว่าเราไม่ได้นอนใกล้ไฟน่าจะหนาวอยู่แล้วใส่ขวดไว้โอเคโอเคครับท่านผู้ชมผมเหนื่อยมากแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วตอนนี้เป็นเวลา20:30แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก่อไฟกองใหญ่ซุ้มเอาไม้ซุ้มไว้เยอะๆเลยก็ถ้ามันมอดตอนไหนก็ตอนนั้นเลยแล้วก็คืนนี้เห็นเขาบอกว่าฝนจะตกผมก็ได้เตรียมพร้อมทุกอย่างผ้าใบแล้วก็ทุกอย่างก็จะไม่มีอะไรที่จะทำให้ผมต้องเป็นกังวลนะไม่ได้เดี๋ยวขาดก็ยังไงก็ผมขอตัวเข้านอนแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าก็หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่อยากอัปเดตอะไรเลยอยากนอนหลับยันเช้าเลยน้ำโอ้นี่อุ่นมากอุ่นโคตรไว้ข้างในดีกว่าก็นั่นแหละครับผมสำหรับคืนนี้กราบสวัสดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม
the next day. สวัสดีตอนเช้าครับผมท่านผู้ชมโอ้โหฝนตกทั้งคืนเลยครับละอองน้ำที่มันทะลุเข้ามาก็ถ้าโดนผ้าใบก็จะเปียกเลยครับก็ทะลุออกมาก็ไม่หนาวครับอากาศ0 องศาถ้าในป่าก็สักติดลบสัก1อ่ะก็ถือว่าไม่หนาวผมอยู่ในถุงนอนค่อนข้างสบายแล้วเดี๋ยวเราตื่นไปทำอาหารเช้ากินดีกว่าผมเริ่มหิวแล้วI make you see ผมทำคุณดู เอาง่ายๆครับอาหารเช้าของผมในวันนี้ก็อย่างที่คนไทยชอบกินในตอนเช้าก็เป็นข้าวต้มแล้วกันข้าวต้มใส่ฮอทดอกแล้วก็เบคอนผมกะว่าจะทอดเบคอนก่อนอันดับแรกกับทอดก็อย่างที่ว่าแล้วครับฝนตกพอฝนตกปั๊บทุกอย่างก็เปียกแฉะไปหมดก่อไฟไม่ติดแน่ๆพอดีผมเอาแก๊สกระป๋องมาด้วยโชคดีหน่อยโอเคไหนล่ะโอเคถ้าก่อไฟนี่ไม่ต้องรอเตาเดียวเนี่ยผมหุงข้าวเพิ่มมาแล้วต้มข้าวเพิ่มมาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับผมไปซื้อฮอทดอกนี่มามันเป็นฮอทดอกช่วงยูนหรือว่าช่วงคริสต์มาสนะครับช่วงคริสต์มาสเขาจะกินกันมันยังไม่สุกนะออกขาวๆหน่อยนะแต่ผมจะปาดมันพร้อมฮอทดอกเลยผมจะปาดมันลงทอดพร้อมกับเบคอนไปเลยโอ้ยหอมเบคอนท่านผู้ชมใช่ผมควรต้มข้าวก่อนเพราะข้าวมันต้มนานเฮ้ยเอางี้เดี๋ยวผมต้มข้าวก่อนดีกว่าผมพักอันนี้ไว้ก่อนเราต้มข้าวก่อนดีกว่าท่านผู้ชมขอโทษเดี๋ยวเบคอนกับฮอทดอกรอไปก่อนนะ ท่านผู้ชมครับผมเห็นว่าฝนมันตกปล่อยหรือว่าแทบจะหยุดไปเลยผมก็เลยคิดว่าข้างนอกแสงมันดีกว่าผมก็เลยมาทำข้างนอกดีกว่าเริ่มจะใสแล้วข้าวต้มผมรออีกแป๊บนึงก็น่าจะใสแล้วท่านผู้ชมอาจจะต้องเพิ่มน้ำนิดนึงนะเนี่ยผมว่าท่านผู้ชมข้าวต้มผมได้แล้วครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนตอนนี้เราก็อันนี้ต่อเลยให้กรอบๆให้เบคอนมันกรอบๆหน่อยนะท่านผู้ชมแล้วก็ให้ฮอทดอกคริสต์มาสเนี่ยเกรียมๆหน่อยนะถึงจะอร่อยแต่ทอดเบคอนนี่ล้างกระทะยากมากพอดีผมมีไข่มาด้วยผมว่าจะใส่ไข่ลงไปด้วยจะเป็นข้าวผัดไหมเนี่ยขอนั่งตรงนี้แล้วกันอร่อยผมชอบเก้าอี้ผมจังเลยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้หันไปเจอเดี๋ยวเพิ่งนึกออกผมมีไก่อยู่นี่ว่ากินได้ผมมีไก่เหลือจากเมื่อวาน3 ชิ้นอาหารเช้าวันนี้เยอะจริงๆฝนตกว่ะ
านผู้ชมเรียบร้อยครับผมรีบกินหมดเกลี้ยงอาหารเช้ามื้อนี้อร่อยครับโอเคครับเดี๋ยวเราเก็บเต็นท์กลับบ้านกันดีกว่าเพราะฝนมันจะตกแรงขึ้นนะเดี๋ยวผมไปล้างหม้อแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่าท่านผู้ชมครับหลังจากกินเสร็จท้องอิ่มร่างกายก็แข็งแรงขึ้นก็เหลือแต่รื้อแคมป์แล้วก็กลับบ้านกันดีกว่าครอบครัวรออยู่บ้านนะไปลุยกันเลยเชือกอันเนี้ยที่ว่าผมเอาไว้มัดเก้าอี้ที่ผมทำขึ้นเชือกอันเนี้ยมันเป็นเหมือนเชือกที่ทำมาจากมันก็เชือกกันแหละแต่มันย่อยสลายได้ง่ายผมว่าปีหนึ่งก็ย่อยสลายกลายเป็นผักไปแล้วเพราะว่าผมเข้าไปอ่านมาว่าเชือกแบบเนี้ยเหมาะสมกับตอนแคมปิ้งเพราะมันขาดง่ายมากเนี่ยท่านผู้ชมดูนะก็ไม่ยากง่ายแต่ก็ขาดเนี่ยขาดแล้วก็นั่นแหละครับก็ผมจะทิ้งไว้ในป่าเลยเอาซะเหนื่อยเลยท่านผู้ชมครับผมในที่สุดแคมป์ที่ผมสร้างขึ้นแล้วกองไฟเก้าอี้ที่ผมสร้างขึ้นจากธรรมชาติมันก็หายไปในพริบตาใหญ่ๆก็เรียบร้อยครับหายไปหมดแล้วก็คือกองไฟนี่ผมรื้อออกแล้วก็ไปเอามอสที่ชุ่มน้ำมากๆมาสุมปิดกับรอยที่ผมก่อไฟไว้นะเพราะว่ามันค่อนข้างดำแล้วก็มันดูไม่ดีถ้าสมมุติว่ามีคนเดินเข้ามาเห็นมันก็จะทำลายธรรมชาติในสายตาของเขานะผมก็เลยเอามอสจำนวนเยอะมาคุมไว้ตอนนี้ก็มองแทบจะไม่เห็นแล้วว่ามันมีกองไฟอยู่ตรงนี้พอเวลามันผ่านไปสักเดือน2 เดือนหรืออะไรเงี้ยน้ำแล้วก็มอสก็จะเติบโตตรงนั้นแล้วมันก็จะทับถมตรงที่เป็นกองไฟก็ประมาณนี้สำหรับผมก็โอเคแล้วก็ไม่มีขยะไม่มีอะไรเลยแล้วก็เต็นท์ผมก็รื้อออกหมดแล้วก็เก้าอี้ผมก็รื้อออกหมดแล้วท่านผู้ชมโอเคครับเดินทางออกจากป่ากันแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่าไปโอเคครับท่านผู้ชมกลับบ้านกันดีกว่าเมียโทรถามแล้ว ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ทางเรา I Make You See ได้มากเลยขอบคุณมากครับ